โอ้ยเปิดงงเว้ยมึงเนี่ยยะสักตีมือเว้ยตีมือสัตว์มองลุกโอ้เองเว้ยจะมาเลยตามมือเว้ยตกหนังหมูหรือเปล่าเว้ยเปิดงงนี่ติดโถเวียให้ชิมมุ้งลูกเอาเว้ยนะ